จริงๆผมว่าคนแบบจินเนี่ยครับเขาอาจจะถูกลืมได้ง่ายนะครับหาไหมเอาหาไหมเอาได้ที่ขยับนิดนึง มีเค้กมาโอมันแค่ครึ่งตัวหรือเต็มตัวเนี่ยกูก็เอาแค่เสื้อมาขยับไปข้างปากตัวเองนิดเดียวครับภาพแรกที่เห็นเลยคือภาพที่ไอ้จินนั่งตรวจงานแล้วก็เปิดเกมไปด้วยเวลาที่แบบนั่งทำงานแล้วบางทีมันก็จะพักด้วยการแบบเล่นเกมนิดหน่อยสัก10-15 นาทีอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพนั้นเลย รอยยิ้มเสลี่ยยิ้มแล้วก็โชว์เขี้ยวของมันก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพจำที่ชัดเจนที่สุดเขามีจริงๆเขามีบุคลิกที่ไม่เหมือนทุกคนในที่เป็นพาร์ทเนอร์นะคะที่เป็นพาร์ทเนอร์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบพุ่งๆแล้วก็แบบพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจินก็จะเป็นนอกจากที่เรารู้จักจินว่าเขาเป็นคนสบายๆง่ายๆแล้วอะสำหรับเรามันเป็นคนที่แบบมันทำหลายๆอย่างโดยที่มันแบบมันไม่พูดว่ามันทำด้วยซ้ำเลยจนแบบพอบางทีเราแบบมาคิดทีหลังว่าโอ้โหแม่งซัพพอร์ตทุกอย่าง เราออกแบบอาคารมาเยอะมากออกแบบอาคารไม่ผิดกฎหมายด้วยนะออกแบบอาคารมาได้หมดทุกโปรเจกต์ทุกงานทุกๆปีแต่เราผ่านมาโดยการที่มีพี่จินเนี่ยเขาเป็นคนสตาร์ทให้ทุกอย่าง ก่อนที่จะทำงานหรือว่าทุกครั้งที่มีปัญหากฎหมายอะค่ะคำพูดติดปากพี่ๆทุกคนเลยก็คือแบบขัดจริง เฮ้ยจินโปรเจกต์นี้แม่งมันต้องเริ่มต้นไงวะกฎหมายแม่งคืออะไรวะมันคือแม่งเป๊ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบคนที่คอยดูแลเรื่องการเงินให้เราอันนี้ก็จะเป็นอันที่แบบสำคัญมากแบบคอยตามเรื่องเนี่ยอินวอยท็อปออกอินวอยนี้หรือยังไอ้นี่แม่งโอนเข้ามาหรือยังไอ้นี่มึงเบิกไปหรือยังอะไรเงี้ย พี่พูดกับทุกคนเสมอแบบว่าเอาจริงๆนะพวกเรามันไม่ใช่คนเก่งเลยคือแบบเราไม่ได้แบบสุดยอดดีไซเนอร์แบบมันแบบโหแบบฮีโร่เราไม่พวกเราทุกคนรวมกันมันถึงเป็นแบบมันถึงเป็นอีฟทุกวันเนี้ย ซึ่งพวกพี่ก็ไม่เคยจินตนาการว่าถ้าไม่มีคนหนึ่งมันจะเป็นยังไงอะนะพี่กลับมานั่งคิดอยู่เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วการที่เสียเคดีไปเราเสียใจอะไรวะเสียใจเพราะมันไม่อยู่เสียใจเพราะอยากให้มันมีชีวิตอยู่หรือเสียใจเพราะอะไรกันแน่จริงเราได้คำตอบว่าเสียใจเพราะว่าเสียดายแทนคนรอบข้างมันพี่ก็ชอบถามว่าเมื่อไหร่มันจะแต่งสักทีอะไรเงี้ยมันก็บอกรอทำบ้านเสร็จก่อน
จินเขาจะเป็นคนที่ดูเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป คือเวลาอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะอยู่แบบเนียนๆอะแต่ว่าในเหตุการณ์ที่มันพิเศษหรือในกิจกรรมที่มันแบบพิเศษเนี่ยมันจะมีจินอยู่ตลอด เฮ้ยเด็กอินดี้ทักทายหน่อยดีๆไม่แน่ครับไอ้เหี้ยตัวมันโคตรเหม็นเลยเคดีวันเนี้ย ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีทั้งเจอความสุขทั้งเจอปัญหาเนี่ยพอคิดถึงเรื่องพวกเนี้ยจะมีจินอยู่ตลอด นี่เราก็อยากให้เขารู้ว่าพี่จินพ่อแม่เลี้ยงเขาดีมาก กูถ่ายวิดีโออ่ะ เขาเป็นคนดีมาก โดยที่ไม่ต้องในโฆษณาบอกใครว่ากูคือคนดีเขาเป็นคนรับผิดชอบรอบคอบละเอียดแล้วก็เก่งครับก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจเขาทำอะไรมาเยอะถึงเขาจะไม่ได้พูดมันเหมือนกับว่าพวกพี่อ่ะเปิดที่ทำงานกันมาเนาะก็เท่าไหร่อ่ะปีที่10มั้งก็เราเปลี่ยนหลายอย่างเนาะเราเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนการทำงานเราเปลี่ยนวิธีเราเปลี่ยนทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่เคยเปลี่ยนคือแบบธงเราไม่เคยเปลี่ยนธงเราแค่ว่าให้งานมันออกมาดีพี่ยังคิดว่าทุกครั้งที่พวกพี่สำเร็จอะไรเงี้ยพี่ยังคิดว่าพี่จินยังเห็นอยู่พี่ยังคิดว่าก็พี่จินก็คงจะมีความสุขเหมือนกันบางทีแบบเนี่ยสิ่งที่ดีที่เราได้ทำกับจินคงเป็นออฟฟิศเนี้ยเราว่านะมันมีคำพูดเนาะที่แบบว่าถ้าแบบเขายังมีชีวิตอยู่แหละถ้าเขาไม่แบบไม่ได้ถูกลืมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็คงพยายามจำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันมีอะไรเงี้ยให้เป็นสิ่งที่ทำได้นะเพื่อให้รู้ว่าแบบเคยมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตเราอะไรเงี้ยเราด้วยว่าเล่นหน้า คิดดีกี่โมงครับ ตอนนี้ประมาณ11 โมงถึงว่าทำเวลาดีมากดูน่าสนใจมากติดอันดับ1 ใน 5ของคนเข้ามากที่สุดนะครับสวย ดีครับจะพยายามเข้าไปให้ได้สักครั้งหนึ่ง
จินนะมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอลิเอ็มจริงๆนะมันคือเรื่องทีมฟุตบอลที่เชียร์พี่จินเชียร์ลิเวอร์พูลพี่รู้มานานแล้วคือถ้าสุดท้ายแล้วอะแบบถ้าผมจะทำอะไรให้จินได้สักอย่างหนึ่งผมเองแบบรู้สึกว่าแบบวันนี้จินหัวใจผมแม่งเป็นผงไปแล้วอะผมไม่เคยใส่เสื้ออะไรมาก่อนเลยนะกับทีมฟุตบอลที่เป็นทีมขอบคุณครับขอบคุณครับไปตัดให้ฮาๆเลยนะ